It is really amazing. She is not just a cook, she's an artist. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kid in Life Channel วันนี้คิตตี้นำวิธีการแกะผลไม้สวยๆมาฝากค่ะสวยไหมคะตามมาชมกันเลยค่ะแตงโมเป็นผลไม้ที่ทานแล้วชื่นใจค่ะวันนี้คิตตี้มีรายการพิเศษค่ะที่จะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเราก็เลยนำความชื่นใจของแตงโมและผลไม้ไปฝากพร้อมกับผลงานที่ทำจากใจค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าคิตตี้ได้ใส่ใจและรายละเอียดลงไปอย่างไรบ้างค่ะถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์นะคะคิตตี้จะให้ท่านชมไปพร้อมกับการฟังเสียงเพลงเพราะๆค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ
ไรบ้างคะชอบไหมคะคิตตี้ยังมีวิดีโออีกจำนวนมากนะคะที่จะได้ทยอยเผยแพร่ออกมาสู่สายตาค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิตตี้ค่ะและขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่จะได้แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันอย่างทั่วหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ It is really amazing. She is not just a cook, she's an artist.